มาอีกแล้วนะครับกับรายการ Racing Lover Channel นะครับวันนี้เราจะมารีวิวรถนะครับมารีวิวรถกับเจสัน DC2 Type R คันนี้อ่ะแนะนำตัวหน่อยนะครับเจสันหันมาสวัสดีครับสวัสดีครับพี่นะครับพี่มาร์คใช่ไหมครับชื่อนะครับแนะนำตัวกับคุณผู้ชมหน่อยก็ผมชื่อมาร์คนะครับก็ชื่อเล่นชื่อมาร์คชื่อจริงชื่อเลิศเฉลิมบุญมีนะครับก็เป็นเด็กนอกหน่อยนะครับอเมริกาแล้วก็ย้ายมาอยู่เมืองไทยครับทำงานที่ไหนครับตอนนี้ทำเป็นพวกผู้กำกับโฆษณากับหนังนะครับแต่ว่าภาคกีฬาด้วยอย่างเช่นมอเตอร์สปอร์ตของ TSS Thailand Super Series ใช่ครับใช่ครับวันนี้จะมารีวิวรถนะครับก็เป็น DC2 แบบในตำนานอีกหนึ่งคันใช่ดูจากข้างนอกแล้วเนี่ยเยอะมากเลยพี่อุปกรณ์ของแต่งเทวดาสุดๆโอ้ยขอบคุณมากไม่ขนาดนั้นช่วยเล่าสตอรี่ให้คุณผู้ชมฟังหน่อยว่ารถคันนี้ได้มายังไงเป็นแบบไหนอะไรยังไงได้ครับก็พอย้ายกลับมาเมืองไทยใหม่ๆก็ตอนนั้นแฟนให้เวลา15นาทีเลือกรถฝนก็เริ่มตกพรำๆแล้วผมก็เลือกมาสักพักหนึ่งเห็นหัวมันโผล่มา DC2 แชมเปี้ยนไว้สีขาวคลาสสิกไทย R แน่นอนเดินเข้าไปหาเลยไม่ต้องพกร่มแล้วเปียกทั้งตัวเลยบอกว่าคันนี้นี่แหละก็เลยได้เลยมาคันนี้มาก็เลยได้คันนี้มาวันรุ่งขึ้นก็ไปเจรจากับเจ้าของแล้วก็บอกว่าโอเคถอยมาเลยครับถือครองมานานแล้วยังครับพี่ก็ตั้งแต่ปี2004ได้มั้งจนนี้ก็ประมาณ15-16 ปีได้นะใช่ครับใช่ครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าคันนี้ทำอะไรบ้างแต่บอกเลยนะว่าเยอะจริงๆเต็มเลยนะครับ15-16 ปีนะครับมีอะไรสตอรี่กับคันนี้เยอะจริงๆนะครับไปเดี๋ยวไปดูเลยครับนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูรถคันนี้นะครับว่ารถคันนี้ทำอะไรบ้างแต่ก่อนอื่นเลยแม่งมีไก่แซวตลอดเลยมีไก่มาขันตลอดแว่งเขามาบอก Good Morning ใช่ไหมมีพระอาทิตย์ขึ้นด้วยนะครับเราอย่าเสียเวลากันเลยนะครับวันนี้เรามารีวิวรถคันนี้มีอะไรบ้างก็พาร์ทภายนอกก่อนพี่ผมเห็นจากพาร์ทภายนอกของพี่นะเป็นคาร์บอนหมดเลยใช่คาร์บอนเคปลาร์นี่คือเคปลาร์แท้ป่ะคือคาร์บอนแท้ครับแล้วก็อย่างที่เห็นเป็นกันชนพวกนี้ก็เป็นกันชนที่หล่อขึ้นมาจากคาร์บอนอีกทีนึงก็คือทำงานคัสตอมมาเลยใช่ไหมใช่ครับงานคัสตอมถ้าเกิดว่าเอาไฟฉายส่องแต่ละชิ้นเนี่ยไฟจะรอดถ้าเป็นหุ้มเหล็กเนี่ยมันไม่รอดแน่นอนแต่คือพูดง่ายว่าน้ำหนักเบาใช่ครับเน้นเบาเพราะว่าของพวกนี้ผมกะทำมาเป็นการทดลองว่าผมอยากจะเอาอินเทก้าเนี่ยทำให้มันเบาที่สุดเท่าที่จะทำได้สูตรของ Honda คือทำให้ Honda Integra เบากว่าเดิมถึงเรียกว่า Type R แต่ผมอยากไปไกลกว่านั้นไงเป็น Type RR Type R Core โอเคนะครับพี่เดี๋ยวนะครับถามนิดนึงนะครับมีกี่ชิ้นทั้งหมดเนี่ยพูดสั้นๆเลยโอ้ my god เยอะมากเลยกี่ชิ้นเหรอที่เป็นคาร์บอนแท้คือเอาว่าแท้ทั้งคันยกเว้นฝาถังน้ำมันที่เหลือแท้หมดอย่างหลังคาก็แท้หลังคา3โลนะครับน้ำหนักเบาใช่ไหมใช่ของเดิมประมาณ7โลครึ่งถ้าจะไม่ผิดหลังคาเหล็กนะของไทยมาเขาเรียกว่าเซฟประหยัดน้ำมันด้วยแล้วทำให้รถวิ่งได้ดีด้วย CG ก็คือ Center of Gravity จะลดลงมาทำให้เหมือนกับว่าถ้าเกิดเราไปที่ไหนเข้าโค้งแล้วถือพวกหนังสือบนหัวถ้าเราจะเลี้ยวโค้งเนี่ยมันทำให้เราเป๋ละถ้าให้เบาหรือไม่ถึงหนังสือเลยเข้าโค้งง่ายสบายอันนี้ข้อมูลดีจริงๆนะครับสังเกตที่คือทุกคนต้องการจะทำให้รถมันเบาเพราะว่าไม่มีเหตุผลแบบนี้รถออกตัวไววิ่งไวประหยัดน้ำมันด้วยนะครับมาทั้งหมดก่อนนิดนึงเรื่องพาร์ทเท่าไหร่พี่ทั้งหมดเนี่ยเอาคร่าวๆเลยพี่ผมว่านะคือบางอย่างเนี่ยมันตีราคาไม่ได้แต่ถ้าจะให้ตีจริงๆอ่ะมันน่าจะประมาณเกิน 400,000-500,000 เข้าไปได้ละ15 ปีที่ผ่านมาใช่ครับมาสภาพแบบนี้นะครับเฉพาะพาร์ทภายนอกก็มา 4-500,000 ครับนะครับเนี่ยลิ้นหน้าช่วยบอกในลิ้นหน้าพวกนี้เป็นของอะไรบ้างเนี่ยลิ้นหน้าเป็นของ Dogfight Pro แล้วเท่าที่ผมทราบมาตอนนี้เป็นเหลืออันเดียวในประเทศไทยแล้วเพราะว่าอีก2 ลำที่ใส่ไปแตกไปทำลิ้นแตกเสียหายแล้วน่าเสียดายเป็นด็อกไฟโปรหมดเลยใช่ไหมไม่เฉพาะลิ้นหน้าครับแล้วกันชนหน้าเป็นของ Made in Thailand นะครับ Made in Thailand เลยละครับไม่แต่มันทรงของอะไรของมูเก้นหรือเปล่าหรืออะไรจริงๆทรงของ Integra เดิมๆเลยครับแต่ใช่แต่ผมไปใส่ไอ้จมูกของ Nismo N1 ของ Skyline ของ Nismo ว่าแล้วมันคุ้นๆนะครับคาบมาหน่อยไม่เป็นไรครับแต่ว่าผมเน้นตัวเองใช่แต่เน้นฟังก์ชันคือทุกอย่างที่ผมทำเนี่ยต้องเน้นว่ามันเอามาใช้งานได้จริงๆไม่ใช่ใส่แล้วให้สวยไอ้สวยเนี่ยเรื่องรองหนักเบามากนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูเลยนะฝากระโปรงนี่เป็นของอะไรพี่ JS Racing แล้วก็เจาะกิ๊บเพื่อความปลอดภัยกิ๊บกลางก็ยังเก็บไว้อยู่
แล้วก็มีล็อก3ชั้นเราไว้ง่ายเฟนเดอร์ก็เป็นหล่อขึ้นมาเหมือนกัน Made in Thailand เหมือนกันทำเองแต่ว่าทำแบบน้ำหนักเบาทำดีๆใช่ครับทำดีๆแล้วก็ขนาดมาเลยขนาดจริงๆตอนแรกเนี่ยผมมีของ JS Racing แต่เนื่องจากว่าใช้ไปหลายปีแล้วมันมีอุบัติเหตุบ้างก็อันนี้ก็ Made in Thailand เหมือนกันคือมันใช้งานได้เชฟเหมือนกันเป๊ะผมก็เอามาใส่ราคาไม่แรงเหมือนของ JS ของ JS แล้วก็แรงมากแต่ว่าจริงๆช่างไทยเราเนี่ยเก่งมากๆแล้วผมเชื่อว่าถ้าให้ผลิตออกมาขายทั่วโลกผมว่ารวยแน่ๆช่างไทยไม่แพ้ชาติอื่นหรอกใช่อันนี้เรื่องจริงเลยคนไทยเก่งนะครับไม่ธรรมดาเลยคนไทยอ่ะลงมาข้างล่างเนี่ยครับผมเห็นของตำนานของเทพนะครับมูเก้นครับที่นั่งนั่งลงมามูเก้น MF10 นะครับก็เป็น16ขอบ16นะครับกว้างเท่าไหร่ครับกว้าง7นะครับกว้าง7 offset เท่าไหร่พี่43 offset 43ใช่ใส่ได้พอดีเป๊ะเลยใส่ได้พอดีแล้วบังเอิญไปใส่โมโนบล็อกของสปูนแล้วมันอีกนิดเดียวก็โดนแล้วแต่ว่าโชคดีไม่ติดหลบพอดีเป๊ะพอดีไม่ต้องใส่สเปเซอร์ด้วยนะครับอันนี้พี่ผมจะถามเรื่องล้อก่อนนะครับท่านผู้ชมฟังนะล้อเนี่ยล้อเป็นล้อที่ตำนานแล้วล้อหายากมากนะครับมูเก้น MF10 เนี่ยตอนนี้ราคาไปประมาณเท่าไหร่พี่สเปคนี้นะใส่กับ DC2 นะคุณผู้ชมฟังนะเท่าไหร่พี่ผมไม่อยากจะพูดเลยเพราะว่ามันแล้วแต่สภาพด้วยแต่ถ้าเกิดว่าใหม่ๆซึ่งหายากแล้วก็น่าจะตีใกล้แสนแล้วมั้งใกล้แสนนี่เรื่องจริงนะครับจริงๆมันมีเหตุผลนะครับเพราะว่าคนไม่ค่อยรู้มูเก้นให้เรย์เป็นคนทำใช่แล้วที่มันราคาแพงขนาดนี้เพราะว่าน้ำหนักมันเบามากถ้าเทียบในตระกูลของ16ทั้งหมดมันเป็นฟอร์ดด้วยโมโนบล็อกไปคือโมโนหมดเลยใส่ด้วยยางนะครับเนลว่ายางเนลว่า AD08R แล้วก็ใส่น็อตไทเทลดน้ำหนักไปอีกอันสปรังเวทนะครับไม่ให้ถ่วงน้ำหนักของล้อนะฮะยางอยู่ที่225นะครับ45 R16 ใช่ครับตอนแรกผมใส่205แล้วก็อัพมาเรื่อยๆเป็น215แล้วก็225เนี่ยเวิร์กสุดผมว่านะครับมันกว้างมันกริปได้ดีกว่านะครับผมแล้วถ้ารถเราเบาเนี่ยเราจำเป็นต้องให้ทุกอย่างลงไปที่พื้นให้เยอะที่สุดใช่นะครับแล้วกริปให้เยอะที่สุดใช่ก่อนปะพี่ปั๊บไปที่อื่นต่อนะครับประตู อันนี้ก็ตอนแรกเนี่ยพัฒนาตัวนี้มาประมาณ6 เดือนคือตอนแรกเนี่ยไอเนี่ยมันเป็นเหล็กอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่ว่าถอดเนื้อมันออกมาเอาไปทำเป็นคาร์บอนแล้วก็มาแปะเชื่อมสมานแล้วก็ภายในก็เป็นโครงเหล็กเดิมไม่ใช่เป็นคาร์บอนแต่ว่าเราทำให้มันกลวงหมดเลยข้างในก็ดังฉะนั้นไม่มีพวก power window setter ล็อกอะไรพวกนี้ไม่มีหมดเลยครับก็ถอดมาเพื่อให้มันเบานะครับแต่ว่าผมจะถามนิดนึงที่ปกติแล้วจะเห็นกระจกข้างนะครับเป็นกระจกข้างยอดฮิตทุกคนต้องใส่ก็คือคัฟสแควร์แต่ทำไมพี่ใส่ตัวนี้ครับคือจริงๆอันนี้ได้มาจากเป็นของขวัญวันเกิดจากน้องนะฮะตอนนั้นยี่ห้ออะไรพี่ APR Racing นะครับซึ่งจริงๆเขาผมว่ามันสวยตรงที่ว่าเขาผลิตออกมาให้ลงตัวพอดีมีฐานให้เรียบร้อยแล้วก็แค่เปลี่ยนกรอมแมทหรือยางของเดิมเอามาใส่ได้เลยลงพอดีเป๊ะนะครับเดี๋ยวนี้หายากแล้วเพราะว่าเขารู้สึกเลิกผลิตไปแล้วอันนี้เป็นของแรงที่มันหายากจริงใช่ครับตอนนี้ราคามาเท่าไหร่บอกคุณผู้ชมปกติเราจะเห็นในคัพสแควร์ถูกป่ะแต่วันนี้เราดูตัวนี้ราคาตัวนี้ถ้าซื้อตอนนี้เนี่ยมันต้องซื้ออาจจะต้องมือ2เลยหรือคนที่เก็บไว้นานๆก็เป็นหมื่นละมั้งนะใช่15,000ถึงไหมเป็นไปได้เพราะว่าพอดีผมซื้อตอนอยู่เมืองนอกคือน้องก็ซื้อให้ตอนอยู่เมืองนอกราคาตอนนั้นก็ยังไม่ได้รวมภาษีอะไรมากอะไรเงี้ยแต่อันนี้พอซื้อมาเราก็หิ้วใส่ในกระเป๋ามันเบามากเอาเป็นว่าประมาณ10,000 กว่าบาทครับเดี๋ยวเราไปดูชิ้นต่อไปเลยนะครับมาพี่มานะครับพาร์ทข้างก็เหมือนกันนะครับใช่ชิ้นนี้เห็นเขาบอกหายากกันก็คือไซส์ซิลก็คือสเกิร์ตข้างเราไว้ง่ายมันมาพร้อมกับตัวสเกิร์ตหลังด้วยซึ่งมันจะนูนออกมาหน่อยนึงใช่คือว่าไอชิ้นนี้กับไอไซส์สเกิร์ตเนี่ยหายากอยู่แล้วในเน็ตเขาหากันบน eBay ของแท้มันก็แพงแต่ว่าผมไปทำให้มันพิเศษกว่าเดิมคือผมไม่ใส่ของที่แพงเนี่ยผมมาไปทำโมแล้วทำเป็นคาร์บอนเลยชิ้นนี้ก็เลยเมคขึ้นมาใหม่ทั้งหมดแล้วเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ400,000 กว่าบาทนะครับอลังการงานสร้างจริงเราขออนุญาตดูข้างล่างหน่อยแล้วกันนะครับพี่ใช้ท่อของอะไรท่อเป็นของ N1 Spoon นะครับไล่มาจาก Header ซึ่งไทเทยาวมาเลยเดี๋ยวเราจะไปดูกันหน้าห้องเครื่องอีกทีเคล็ดลับเราจะไปดูหน้าห้องเครื่องอีกทีว่าสูตรเป็นแบบไหนอะไรยังไงแต่ว่าตอนนี้เป็นอะไรนะ N1 Spoon นะครับ N1 Spoon นะครับโอเคภายนอกนะครับ
ก็จะเป็นอันนี้หางหลังมูเก้น หางหลังเป็นของมูเก้น อืม แล้วก็ผมไปดัดแปลงตรงกลางคือ ไม่ ชิ้น สวย ชิ้นเดิมเนี่ยผมมีเป็นอลูอยู่ อืม ซึ่งคนขอซื้อผมไม่ขาย เพราะว่ามันหายากมาก สวย มาก พี่ ไอ้ปีกหลังเนี่ยแรพอๆกับล้อเลยครับ อืม แต่ว่าผมไปทำเป็นคาร์บอนชิ้นนี้ไอ้ชิ้นเดิมก็เอาไว้ที่บ้านแล้วก็ไอ้ดักบิลเนี่ยผลิตขึ้นมา ไอ้นี่สวยชิ้นนี้สวย ในไทยมีกันไม่กี่คันนะครับต่างประเทศพอเห็นรถคันนี้ลงหนังสือลงสื่อเขาก็ถามหาตัวนี้อยู่เหมือนกัน แต่ เมืองนอก ว่า ชอบใส่กันผมเห็น ใช่แรงบันดาลใจมาจาก S2000 อืม อะไรพวกเนี้ยฮะแล้วเป็นดักบิลแล้วมันเคิร์ฟมันตรงกับไอ้ตัวมูเก้นเทลฮะครับ โอเค นอกจากภายนอกแล้วก็จะมีถามนิดนึงพี่ ครับ ทำไมพี่ใส่กระจก อ๋อ แบบอะคริลิกแบบนี้ คือ ทำไมพี่ไม่ใส่กระจกเดิมมันเพราะอะไร คือผมลดน้ำหนัก ขอเหตุผลจริงๆ หลักของคันนี้คือลดน้ำหนักให้ได้ แล้วพอผมลดตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นมันไม่ได้สมดุล เพราะว่าแก้วมันยังหนักอยู่ ผมอยากให้หน้ากับหลังเนี่ยมัน 60 30 60 40สิโทษที weight distribution front and rear ดังฉะนั้นก็เลยพอมาเปลี่ยนแล้วมันลงตัวพอดีนะครับ ตัวเนี้ยหนักมากแล้วก็แต่มันเหนียว คือเอาไว้ใช้ในรถแข่งกับพวก safety อะฮะ แล้วมันคือง่ายๆว่าถ้าใช้กระจกเดิมเนี่ยมัน อืม สาดหน้าอาจจะแตกได้ ครับ ใช่ไหมทีเนี้ยเราใช้ตัวเนี้ยมันก็ยืดหยุ่นมันเหนียวมันไม่แตก ใช่ครับ แล้วมีผลอะไรกับการขับขี่ไหม ก็ผลบางคนก็ถามว่าน้ำเข้าไหมอะไรเงี้ย อืม จริง ๆ ไม่เข้าถ้าเกิดเราซีนไว้ดี ผมขับไปก็ไม่มีปัญหานะครับ ก็อยู่ที่คนทำ ใช่ แต่ถ้ามีปัญหาไม่มีปัญหาหรอกเพราะว่าผมไม่มีผม นะครับภายนอกก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปดูหน้าห้องเครื่องกันอีกทีว่าห้องเครื่องเขาทำอะไรบ้าง บอกว่าเต็มแน่นอนครับ250 ม้าตามมาครับโอเคนะครับเราก็อยู่ที่หน้าห้องเครื่องแล้วครับบอกเลยนะว่าคันนี้เราจะเชื่อไงพูดยังไงระยะเวลาเป็นชั่วโมงไงก็พูดไม่หมดเพราะของแต่งเยอะจริงๆทุ่มๆเอาคร่าวๆง่ายๆเลยพี่ ก็ คันนี้250 ม้าพี่ทำอะไรบ้างครับพี่ ก็ตอนนี้หลักๆเลยลูกเนี่ย อืม 85 ของ ลูก CP ลูกสูบนะครับ ใช่ เป็น ค ข รั อบ ง CP ใช่ครับ 85 มิล ใช่ครับ อ่า แล้วก็ก้านก็ Fortify เป็นของ Eagle ไปเรียบร้อยแล้ว อืม แล้วก็ ของซิ่ง ครับของซิ่งคือเบาแข็งแรงทนนะ ใช่ ครับเพราะว่าเราต้องการใช้งานยาวนาน อืม ส่วนแคมเนี่ยสำคัญเลย ผมใช้โทดะ C2 มาตั้งแต่เท่าไหร่ ลึกๆ 2009 ปี 2009 2010 อะไรประมาณเนี้ยไม่เคยมีปัญหาเลย VTEC มันลึกๆอยู่แล้ว ใช่ครับ ตัวดาว C2 นี่มันขึ้นชื่ออยู่ C2 เนี่ยเขามีเอาไว้แบบลาดยาวไปถึง 9,500 รอบ ใช่ อะไรเงี้ยซึ่ง มันขับ ก็ เซอร์กิตได้สบายเลย C2 ใช่ครับ นะพี่ผมจะบอกเลยนะว่าของพี่เนี่ยรถ VTEC เนี่ยปกติแล้วเนี่ยมันแรงม้ามันไม่เยอะถูกไหมครับ แต่ว่ามันสามารถไล่กวดกับเทอร์โบบางคันได้ สามารถสวนกับเทอร์โบได้อะเพราะอะไรพี่บอก ก็ ผมหน่อย เพราะว่าจริงๆ NA เนี่ยฟีลลิ่งของการขับกับเทอร์โบมันคนละเรื่องกันหรอกที่ว่าเทอร์โบเนี่ยมันต้องมีเทอร์โบแลกก่อน มันจะต้องสปูมันต้องบิวอัพขึ้นมาแต่ NA คือถ้าเกิดทับกระดิกนิดเดียวมันก็มาตามนั้นนะครับ ยกเว้นถ้าเครื่องคุณมีปัญหา จูนไม่ดีอะไรก็ว่า ทอร์ ไป กมันเยอะพี่ ครับก็ ทอร์กหนักจริง ฮะก็แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของว่าอย่างที่บอกฟีลลิ่งแล้วก็เรื่องกินน้ำมันอะไรเงี้ยรู้สึกว่าน้อยลงด้วยนะ อืม ถ้าเกิดว่าเทอร์โบซัดเต็มๆมันก็ทิ้งเป็นแกลลอนอย่างเงี้ย ใช่ อันนี้ทอร์กเท่าไหร่พี่ 231 นิวตัน โอ้โหไม่ธรรมดาเลยจูนที่ไหนต้องถามเลย พี่แมนเป็นคนจูนให้ที่ Power Lab นะครับก็ใช้ Power FC โอ้สิใช่ไหม ใช่ครับ เห็นแล้วเห็นแวบๆคอมมานเดอร์อยู่ข้างใน เดี๋ยวเข้าไปดูกันอีกทีนึง ครับ อ่ะฝาบนทำอะไรบ้างพี่ ฝาบนจริงๆ ผมเปลี่ยนฝามาแล้ว อืม ครั้งแรกทำเนี่ยปาดมาคอมเพรสชันสูงมาก อืม แต่พอมาเปลี่ยนเป็น แรงอัด บล็อกยีเนี่ยมันก็เลยต้องมาทำฝาใหม่ เพราะว่าแรงอัดเยอะเกินไป กำลังอัดเยอะไป ใช่ก็เลยต้องถอยลงมา แล้วก็ให้แมทกับลูกสูบดังฉะนั้น อืม ถ้าเรามานั่งใส่แรงอัดเยอะๆๆๆตลอดเวลาไม่ใช่ว่าจะดีสำหรับเครื่องตลอดเวลาตาย พัง ตาย จะ ก่อ พั น ง ใช่ครับ มันแรงจริงแต่มันมันไม่ทนนาน ใช่ครับ จะอยู่ไม่นานครับเขาเรียกว่ามันไม่อยู่กับเรานาน ไม่อยู่กับเรา ใช่ไหม ใช่ อ่ะมีของแต่งอะไรบ้างพี่ ก็ท่ออินเทคก็น่าจะเป็นของ J Racing นะครับ ก็คาร์บอนเช่นเคยแล้วก็ไทเทเนียมเฮดเดอร์ เฮดเดอร์ไทเทเนียม เฮดเดอร์ไทเทเนียมอันนี้เป็นโปร มา เจ จาก กต์ ไหน ประเทศไทยเราดีนะครับ เมื่อกี้พูดถึงท่ออ่ะอธิบายท่อหน่อยท่อทำอะไรบ้างพี่เอายาว คื เล อ ยตั้งแต่หัวเลย ตัวเนี้ยอยากทำมาหลายปีแล้ว แล้วก็ยังไม่เห็นใครทำสักทีหนึ่ง อืม ก็เลยทำไปเลยครั้งแรกในคิดว่าในประเทศไทยในเอเชียแล้วอาจจะเป็นแถบนี้แหละ อืม ก็เลยดัดแปลงมาจากมูเก้น4 ต่อ 1
ครับ 4 ลง 1 โปรเตเลมูเก้นก็อยู่ที่441อยู่แล้ว 41ใช่สมัยก่อนใส่สโมเกน41แล้วก็จูน อืม ก็เลยไม่อยากมีปัญหาเรื่องจูน ก็เอาตัวนั้นถอดแบบมา แต่ทำจากไทเทเนียมรวมไปถึงไอ้พวกแฟลนช์พวกคอนเนคเตอร์ทั้งหลายเนี่ย บัตหน้าแปลนอะไรเงี้ยพวกนี้ ใช่ครับ ไหม มูเก้นตอนนั้นน่ะชั่งน้ำหนักออกมาประมาณ 8-9 โลเลยนะ อืม ไอ้ตัวเนี้ย3 โล 3 โลผมถืออย่างนี้สบายๆเลย ยันไปถึงท้ายนะถึงแป้นคอม นี่ขับรู้สึกเบาเลยใช่ไหมรถเนี่ย ใช่ครับ จริงๆเหตุผลที่อยากทำตอนแรก ไม่ใช่เพราะอยากเท่หรืออะไรหรอก อืม เพราะว่าผมดูจากดุมล้อหน้านะครับอะไรที่เลยดุมล้อหน้าขึ้นมาเนี่ยผมอยากจะลดน้ำหนักให้หมด อืม เพราะว่าไม่อยากจะให้มีน้ำหนักถ่วงด้านหน้า เยอะเกินไป จะให้มันแรงให้มันเร็วให้มันพุ่งให้มันแบบ แล้วข้อสำคัญบาลานซ์ บาลานซ์ บาลานซ์ให้ได้ บาลานซ์ ใช่ นะครับอ่ะขอดูของแต่งตัวเนี้ยพี่ตัวเนี้ยดีมากเลย อันนี้ มันชิดมากกับตัวคัมบอดี้เลยนะคัมโชคเนี่ย ครับ ของคาร์บิน คาร์บิ้งตรงนี้ดีตรงที่ว่ามันเป็น 3 จุดนะฮะยึดทั้ง strut tower แล้วก็ body chassis firewall ด้วยนะครับ firewall ดังฉะนั้น ใช่ มันจะดีกว่าแค่ยึด 2 จุดนะครับ ก็คือทำให้เขาเรียกว่าไงอ่ะแข็งแรง แข็งแรงขึ้น แข็งแรงขึ้น แต่ว่าที่ใส่ตัวเนี้ย Type R ของ Civic นะครับ ของ เนื่องจาก EK9 ใช่ EK9 เพราะว่าถ้าใส่ของ DC2 เนี่ยมันจะชนมันจะไม่ลงนะฮะ อันนี้คือมันพอดีชิดเลยนะ เบียดมดตายเลยอ่ะคุณผู้ชม สุดมาก ก็เพิ่มความแข็งแรงเข้าไปอีกครับ มีคอยจุดระเบิด MSD นะครับ ใช่ อันนี้เป็นของ JS Racing นะครับ ครับ มีท่อไอดีร่วมไอดีมีอะไรบ้างครับอะไรบ้าง จริง ๆ ลิ้น ฝาแดงนี่ อ่า คอยดีฝาแดง คอยดีฝาแดงแล้วก็ไอ ขยาย ตัวลิ้นเนี่ยเป็นตัว 68 อืม แต่เป็นลิ้นที่จริง ๆ ได้มาจากรถแข่ง อืม ที่เคยลงสนามแล้วเขาเปลี่ยนกติกาอีกท่าไหนก็ไม่รู้ก็ไม่ใช้แล้วผม ใช้ ก็ ได้ดี ได้ซื้อจากเขามา ก็เลยต้องเอามาใช้ ใช่ครับ นะครับ ถ้าเราจะพูดถึงของแต่งนะครับรถคันนี้พูดเป็นวันยังไงก็พูดไม่จบนะครับเราพูดเลยเราบอกเลยนะว่ามันเยอะมากนะครับแต่ว่าของแต่งทุกอย่างเนี่ยมันเป็นของแต่งที่ดีและมีประโยชน์จริงๆนะครับที่พี่เลือกใส่มานะครับเพราะว่ายังไงแล้วแต่เราต้องทำรถเนี่ยเราต้องทำให้มันแบบดีอยู่แล้วใช่ไหม คือต้องเป็น complete package รถถ้าเกิดทำแรงไปแต่เบรกไม่อยู่มันก็เข้าใจกันนะ คือทำให้มันสมดุล สมดุลอย่าง สมดุล header ที่ทำเป็นไทเทเนียมมันร้อนเกินไปก็ต้องเพิ่มพัดลม เพิ่มคูลเลอร์เพิ่ม transmission cooler motor cooler ก็ วัน อยู่ นี้ ห เรา น้า ก็ หมด จะรวบให้ประมาณเท่านี้ ใช่ ก่อนละกันเดี๋ยวยังไงถ้าเกิดชอบรถคันนี้ ก็มาติดต่อพี่เขาละกันนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูภายในนะครับว่าภายในรถคันนี้เขาทำอะไรบ้าง แต่บอกไว้ก่อนเลยว่านั่งกันได้แค่2 คน แล้วก็นั่งลำบากด้วย แต่ว่านั่งแบบเทพๆเว้ยไม่ธรรมดาเดี๋ยวไปดูกันครับ ถ้าจะพูดถึงของแต่งภายในนะครับคุณผู้ชมแม่งก็พูดเป็นวันอีกเหมือนกันสำหรับคันนี้ มันลงตัวจริงๆนะครับดูจากอุปกรณ์ทุกอย่างเนี่ยก็ถือว่าแบบทำมาได้แบบลงตัวนะครับที่ตัดรวบ ที่สำคัญเนี่ยจริงๆ ผมว่าถ้าเกิดใครจะแต่งรถแล้วให้มันแข็งแรง จริงๆ ไม่ต้องใส่โลบาร์ก็ได้นะ ผมว่าเอาไปสปอร์ตดีกว่า ถ้าสปอร์ตตัวถังเนี่ยแทบจะเหมือนกับใส่โลบาร์เลยรถจะแข็งแล้วก็ชัสซีจะแข็งแรงมากเลย ยึดติดหมดเลย โอ้แล้วก็แข็งแรงทำให้รถแบบไม่เกิดการปิดตัว ใช่ไม่บิด ค่าทำเท่าไหร่พี่บอกคุณผู้ชม อั นนี้พร้อมทำสีด้วยดิ แล้วแต่ช่างด้วยนะครับ แล้วแต่ช่างอย่างผมก็ไปสิงกับอู่พิมาศเขานะเขาก็ใช่พิมาศเขาก็แล้วแต่รถด้วยอ่ะแล้วก็บอกกันยากหน่อย บอกกันยากใช่ไหม ตอนนั้นก็จำไม่ได้ว่าทำเท่าไหร่ จำไม่ได้ แต่ว่าลองไปคุยกับพี่มาศเองแล้วกัน หรือว่าช่างของคุณนะฮะแต่ว่าเรื่องของแบบนี้จริงๆมันก็แล้วแต่ความจำเป็นบางคนเขาสปอร์ตแค่ข้างหน้า บางคนสปอร์ตแค่ช่วงด้านล่าง แต่คันนี้สปอร์ต หัวจนท้าย แม่งทุกอย่าง หัวจน จริง ท้าย จริงกระเบลเลยคันนี้ ครับ นะครับโอเคนะครับดูจากภายในแล้วนะครับก็เยอะแล้วก็คุยกันถ้าคุยก็คงคุยได้อีกยาวนานแต่ว่าตอนเนี้ยเราจะพาไปเทสไดร์กันละนะครับเดี๋ยวเราไปเทสไดร์กันเดี๋ยวว่าคันนี้ขับแล้วมีอารมณ์สนุกกันแบบไหนตามมาครับนะครับคุณผู้ชมตอนนี้เราจะมาเทสไดร์กันนะครับกับDC2 คันนี้นะครับ250ม้าทอร์ก231นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นแบบไหนอะไรยังไงแต่ก่อนอื่นเลยบอกเลยคัดของอะไรคุ้งกิ้ง คัสของคัสโก้ คัสโก้นะ
แล้วก็ได้ข่าวว่ามีเฟืองท้ายด้วยเฟืองท้าย49ใช่ไหม 49เฟืองตรง เฟืองตรงหอนเหมือนหมาเลยวู้ อย่างกับถอยหลังเลย เดี๋ยวดูนะครับคุณผู้ชมว่าเป็นแบบไหนนี่จะออกถนนละอันนี้แค่2เกียร์ใช่ไหม2เกียร์สงสารตากล้องว่ะ แต่ก็ไม่อยู่ข้างหลังเว้ยนะครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วกับการรีวิวรถ DC2 Type R คันนี้ Type R ที่ไม่ใช่ Type R ธรรมดา ครับ Type R R-Core R-Core เทพๆเลยนะครับพี่เราจะบอกว่าเทปเนี้ย ครับ ค่อนข้างจะเยอะมากเพราะของแต่งเยอะจริงๆ ถ้าใครสนใจนะครับบอกว่ารายละเอียดเกี่ยวของการแต่ง DC2 เนี่ยก็ให้มาติดต่อพี่ก็แล้วกันเพราะว่าคงจะรีวิวได้ไม่เยอะมากเพราะว่ามันจะกินเวลาเยอะใช่ไหมครับ Facebook Fanpage ของพี่คืออะไรครับ ก็เลิศสิริบุญมีครับ LERTSIRI แล้วก็บุญมี BONMEE เลิศสิริบุญมีเซิร์ชเฮาหาได้เลยครับ รูปผมน่าจะขึ้น มันจะติดแท็กไว้ใต้ข้างล่างแล้วกัน ได้ ใต้รายการนะครับ ขอบคุณมากนะครับ โอเคเนาะไม่มีอะไรแล้วก็เราก็ขอฝากนะครับงาน Silver สยามมิตอัพ2019นะครับจัดขึ้นที่สนามปทุมธานีสปีดเวย์วันที่ 14 ธันวาคมนะครับไปไหม น่าจะไป เรียนเชิญนะครับ ครับ ถ้าว่าง ขอบคุณมากนะครับ ไม่เป็นไรก็เรียนเชิญนะครับยังไงขอฝากละกัน ฝากฟิล์มกองแสงเขาว่าคำนะครับฟิล์มกองแสงที่ดีเยี่ยมจากประเทศเยอรมนีฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามที่ช anel ของเราด้วยกดติดตามที่Facebook Fanpage และ IG ของ Racing Lover Channel ด้วยเป็นกำลังใจเราจะคิดคอนเทนต์ดีๆ ให้กับคุณผู้ชมติดตามกันตลอดเวลานะครับไม่มีอะไรแล้วก็พบกับรายการ Racing Lover Channel กันอีกครั้งไปก่อนแล้วกันเจอกันเทปหน้ามีอะไรติดตามกันด้วยแล้วกันไปก่อนแล้วกันสวัสดีครับ